We totally control the Strait of Hormuz. We have control over it. Nobody over the Hormuz Strait right now. They don't have control. We have total control. We own it. เรื่องวันนี้ผมบอกเลยครับว่าเป็นจังหวะที่เส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจโลกถูกจับเป็นตัวประกันแบบเห็นกันจะเพราะทรัมป์เตรียมประกาศชัยชนะ ขอแค่อิหร่านเปิดช่องแคบฮอร์มุซคืนแห่งเดียวจบ ปรากฏว่าไม่กี่วันถัดมาเลขาธิการสภาความมั่นคงคนใหม่ของอิหร่านสวนกลับด้วยเงื่อนไขยาวเป็นหางว่าวแถมยังลากเอาสงครามในกาซากับเลบานอนมาผูกติดกับการเปิดเส้นทางเดินเรือด้วยพอปุ๊บเฮลิคอปเตอร์อเมริกันก็บินขึ้นยิงขีปนาวุธเข้าใส่เรือสินค้ากลางอ่าวโอมานทันทีและคำถามที่คุณผู้ชมต้องฟังให้จบก็คือทำไมเขาถึงเลือกยิงแค่ห้องเครื่องไม่ยิงให้จมแล้วทำไมการยิงแบบนี้ถึงทำให้บริษัทประกันภัยทั่วโลกต้องรื้อตำราคำนวณความเสี่ยงกันใหม่ทั้งกระดานต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับเหตุการณ์แรกเกิดเมื่อวันอังคารที่11สิงหาคมตามเวลาบ้านเราเฮลิคอปเตอร์รุ่น MH-60 ของกองทัพเรือสหรัฐยิงขีปนาวุธ Hellfire เข้าใส่เรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ธงปานามาลำหนึ่งกลางอ่าวโอมานห่างชายฝั่งปากีสถานราว71ไมล์ทะเลเรือเวลาโนวาระวางบรรทุกราว 13,000 ตันลูกเรือ17คนและลูกเรือทั้งหมดถูกย้ายขึ้นเรืออีกลำและปลอดภัยครบทุกคนไม่มีใครเสียชีวิตเกิดไฟไหม้แต่ดับได้เรือลำนี้เป็นลำที่3ที่ถูกทำให้แล่นต่อไม่ได้ในการปิดล้อมรอบ2เพราะภาคที่แล้วเรายังนับกันอยู่ที่2ลำทีนี้ประเด็นที่คุณผู้ชมถามมาก็คือทำไมต้องยิงห้องเครื่องทำไมไม่ยิงให้จมไปเลยและทำไมไม่ใช้วิธีเดิมคือส่งเรือเข้าประกบแล้วให้ทหารปีนขึ้นไปตรวจคนเพราะมันคือการเลือกทำให้เดินไม่ได้แทนทำให้ตายในภาษาทหารเรียกว่าการปลิดความสามารถในการเคลื่อนที่ Hellfire เนี่ยเป็นขีปนาวุธนำวิถีด้วยเลเซอร์หนักราว45กิโลกรัมยาว 1.6 เมตรแม่นยำระดับที่ค่าความคลาดเคลื่อนน้อยกว่า1เมตรราคาต่อลูกราว$150,000หรือประมาณ5ล้านบาทเอาไว้ยิงรถถังแท้ๆแต่พอมาเจาะห้องเครื่องเรือสินค้ามันได้ผลลัพธ์ที่สะอาดมากในสายตาฝ่ายอเมริกาคือเรือดับกลางทะเลลอยเท้งเต้งแล่นต่อไม่ได้ไม่จมไม่มีน้ำมันรั่วไม่มีสินค้าจมและที่สำคัญที่สุดคือไม่มีศพลูกเรือเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆนะครับคุณผู้ชมการเอาเรือรบเข้าประกบและส่งทหารขึ้นไปตรวจค้นมันเหมือนตำรวจโบกให้รถจอดข้างทางแล้วขอดูใบขับขี่ใช้เวลานานต้องต่อรองทหารที่ปีนขึ้นไปก็เสี่ยงโดนซุ่มยิงแถมถ้าเจ้าของเรือดื้อก็กลายเป็นการยื้อกันหลายชั่วโมงแต่การยิง Hellfire เข้าห้องเครื่องมันคือการเดินไปยิงยางรถทิ้งโดยไม่ต้องคุยกันเลยข้อความที่ส่งออกไปมันคนละน้ำหนักอันแรกบอกว่าขอตรวจหน่อยอันหลังบอกว่าจะไปไหนก็ไปแต่กูตัดสินใจได้ว่ามึงจะไปถึงหรือเปล่านี่คือการเปลี่ยนจากการบังคับใช้กฎหมายทางทะเลไปเป็นการใช้กำลังอาวุธกับเรือพลเรือนเต็มรูปแบบโดยที่ยังไม่ต้องมีใครตายแล้วมันไปโยงกับประกันภัยทางทะเลยังไงตรงนี้แหละคือหัวใจต้องบอกว่าตำราประกันภัยทางทะเลเดิมเขาแบ่งความเสี่ยงเป็น2ก้อนก้อนแรกคือเรือจมเรือหายอันนี้เคลมกันตามปกติก้อนที่2คือความเสี่ยงสงครามซึ่งเมื่อก่อนเขาประเมินว่าโอกาสโดนจริงต่ำพอมาเจอยุทธวิธีใหม่นี่ปุ๊บมันเกิดของแปลกขึ้นมาก้อนที่3คือเรือไม่จมแต่ไปต่อไม่ได้ซึ่งกรมธรรม์แบบเดิมตอบยากมากเพราะตัวเรือยังอยู่สินค้ายังอยู่ลูกเรือยังอยู่แต่ตู้คอนเทนเนอร์ที่ลูกค้าปลายทางรออยู่กลับไม่ถึงมือค่าลากจูงกลางทะเลลึกค่าซ่อมเครื่องยนต์ค่าเสียเวลาเรือค่าปรับส่งของช้าค่าลูกเรือติดค้างกลางทะเลพวกนี้กองรวมกันเป็นภูเขาและมันเกิดขึ้นแบบชัวร์ไม่ใช่แบบอาจจะเพราะคนยิงเขาเลือกยิงตรงจุดนี้ตั้งใจผลก็คือเบี้ยประกันภัยความเสี่ยงสงครามในแถบนี้พุ่งแบบที่คนในวงการเรียกว่าบรรทัดฐานใหม่ข้อมูลจากบริษัทนายหน้าประกันภัยรายใหญ่อย่างมาร์ชและจากสมาคมตลาดลอยระบุตรงกันว่าก่อนสงครามเปิดฉากเมื่อ28กุมภาพันธ์เบี้ยอยู่ที่ราว 0.125 ถึง 0.25% ของมูลค่าตัวเรือแต่ล่าสุดขยับขึ้นไปอยู่ที่ 5-10% คิดเป็นตัวเงินให้ฟังง่ายๆนะครับเรือบรรทุกน้ำมันลำหนึ่งมูลค่า$100 ล้านเมื่อก่อนจ่ายเบี้ยเที่ยวแล้วราว $250,000 หรือราว8ล้านบาทตอนนี้ต้องจ่าย 3-10 ล้านดอลลาร์หรือ100-330 ล้านบาทต่อการวิ่ง1เที่ยวเท่านั้นโอ้โหแพงขึ้นเป็น10เท่าเลยแถมคณะกรรมการร่วมด้านความเสี่ยงสงครามของตลาดลอยด์ยังจัดพื้นที่นี้เข้าบัญชีพื้นที่เฝ้าระวังซึ่งแปลว่าผู้รับประกันมีสิทธิ์คิดเบี้ยใหม่ได้ทันทีทุกเที่ยวไม่ต้องรอครบสัญญาและมีสโมสรประกันความรับผิดบางแห่งถึงขั้นถอนความคุ้มครองเส้นทางนี้ออกไปเลยสรุปง่ายๆคือ Hellfire 2 ลูกที่ราคารวมกัน10ล้านบาททำให้ต้นทุนขนส่งของทั้งภูมิภาคเพิ่มขึ้นเป็น100 ล้านต่อลำต่อเที่ยวและคนที่จ่ายเงินก้อนนั้นจริงๆไม่ใช่เจ้าของเรือแต่เป็นคุณผู้ชมที่จ่ายค่าน้ำมันค่าของค่ากินปลายทางนั่นแหละมาดูตัวเลขการปิดล้อมกันท
ถลงการเซนคอมสรุปว่าการปิดล้อมรอบ 2 ซึ่งเริ่มเมื่อ 14 กรกฎาคม ถึงตอนนี้ทำให้เรือ 55 ลำต้องเปลี่ยนเส้นทางทำให้เรือ 3 ลำแล่นต่อไม่ได้และส่งทหารบุกขึ้นตรวจค้นเรืออีก 2 ลำที่เชื่อมโยงกับอิหร่านส่วนรอบแรกที่เริ่มเมื่อ 13 เมษายนนั้นเอกสารของหน่วยงานวิจัยรัฐสภาสหรัฐยืนยันว่าโจมตีเรือจนใช้การไม่ได้ไป 9 ลำและบังคับเปลี่ยนเส้นทางไปกว่า 140 ลำก่อนจะยุติลงกลางเดือนมิถุนายนตรงนี้มีข้อมูลอีกด้านระบุว่ายกเลิกวันที่ 18 มิถุนายนแต่หลายแหล่งชี้ว่าจุดตัดจริงคือการลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่าง2ฝ่ายเมื่อ 17 มิถุนายนต่างกันวันเดียวทีนี้มาถึงเรื่องที่คนทั่วโลกงงกันมากที่สุดวันที่ 12 สิงหาคมประธานาธิบดีทรัมป์ให้สัมภาษณ์ที่ฐานทัพร่วมแอนดริวส์ด้วยประโยคสั้นๆว่าเราเป็นเจ้าของมันหมายถึงช่องแคบฮอร์มุสพร้อมย้ำว่ากองทัพเรือสหรัฐกวาดทุ่นระเบิดในช่องแคบจนหมดเกลี้ยงแล้วช่องแคบเปิดปกติใครที่ควบคุมอยู่ตอนนี้คือกองทัพเรือสหรัฐไม่ใช่อิหร่านและถ้าอิหร่านคิดจะขยับอะไรก็ตามเพื่อต่อต้านสหรัฐอิหร่านจะถูกทำลายจนราบคาบแต่พอไปเปิดข้อมูลการเดินเรือจริงปุ๊บมีข้อมูลจากบริษัทติดตามการขนส่งพลังงานอย่าง Kepler และ LSEG ชี้ไปคนละทางเลยคือวันจันทร์ที่ผ่านมานับเรือได้แค่6ลำวันอังคารได้8ลำในขณะที่ก่อนสงครามช่องแคบนี้มีเรือผ่านวันละ130ถึง140ลำนี่เหลือไม่ถึง1ใน10ของภาวะปกติและใน8ลำที่นับได้วันอังคารมีถึง7ลำที่วิ่งเข้าเส้นทางฝั่งอิหร่านฝั่งรัฐบาลอเมริกันก็โต้กลับรัฐมนตรีพลังงานคริสตาไวท์บอกว่าบริษัทเอกชนพวกนี้นับต่ำกว่าความจริงเพราะเรือหลายลำปิดสัญญาณแล่นแบบซ่อนตัวและยืนยันว่าการส่งออกพลังงานจากอ่าวเปอร์เซียยังอยู่ที่ราว15ล้านบาร์เรลต่อวันเมื่อรวมทางท่อส่วนรัฐมนตรีคลังสกอตต์เบเซนต์ถึงกับทำนายว่าอีก2ปีช่องแคบนี้จะไร้ความสำคัญไปเองเพราะมีการสร้างท่อเลี่ยงแต่ประเด็นคือต่อให้เถียงกันเรื่องวิธีนับความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือถ้าช่องแคบปลอดภัยอย่างที่อ้างเจ้าของเรือคงไม่ยอมจ่ายเบี้ยประกันแพงขึ้น40เท่าหรอกแล้วตลาดประกันภัยมันไม่โกหกใครมันคิดเงินตามความเสี่ยงจริงเสมอทีนี้มาฝั่งเตหะรานบ้างโมเซนเรซาอีซึ่งเพิ่งขึ้นนั่งเก้าอี้เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติสูงสุดเมื่อ9สิงหาคมประกาศสวนทันทีว่าอิหร่านต่างหากที่ควบคุมช่องแคบฮอร์มุสไว้โดยเบ็ดเสร็จและจะไม่เปิดเส้นทางเดินเรือจนกว่าสหรัฐจะยอมรับเงื่อนไขซึ่งรวมถึงการปล่อยทรัพย์สินที่ถูกอายัดและการยุติสงครามทั่วภูมิภาคหมายถึงทั้งเลบานอนและฉนวนกาซาด้วยคุณผู้ชมครับนี่คือจุดเปลี่ยนที่ตอบปมค้างจากภาคที่แล้วโดยตรงเลยเพราะทรัมป์ตั้งเงื่อนไขไว้ข้อเดียวคือเปิดฮอร์มุสแล้วจบแต่เรซาอีกลับเอาเงื่อนไขข้อเดียวนั้นไปมัดรวมกับสงครามอีก2สมรภูมิที่อิหร่านไม่ได้เป็นคู่กรณีโดยตรงด้วยซ้ำนี่แหละคือการเปลี่ยนสถานะของช่องแคบจากเดิมที่เป็นแค่สนามรบให้กลายเป็นตัวประกันเต็มตัวและตัวประกันตัวนี้พิเศษตรงที่มันไม่ใช่ตัวประกันของอเมริกาคนเดียวแต่เป็นตัวประกันของคนทั้งโลกเพราะน้ำมันที่ผ่านช่องแคบนี้คือราว1ใน4ของการค้าน้ำมันทางทะเลทั้งหมดและก๊าซ LNG อีกราว 20% ของโลกคนที่เดือดร้อนจริงจึงเป็นญี่ปุ่นเกาหลีใต้อินเดียจีนและไทยเราเองนี่แหละมาต่อกันที่คำแถลงพลจัตวาโมฮัมหมัดเรซานักดีที่ปรึกษาอาวุโสผู้บัญชาการสูงสุดกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามหรือ IRGC ให้สัมภาษณ์โทรทัศน์ของรัฐเนื้อหาคือ IRGC กำลังเปลี่ยนหลักนิยมจากการตั้งรับไปเป็นหลักนิยมเชิงรุกมีการแต่งตั้งผู้บัญชาการชุดใหม่รองรับนโยบายนี้โดยเฉพาะและเขาย้ำว่าอัตราการผลิตขีปนาวุธของอิหร่านสูงกว่าอัตราการใช้งานในสมรภูมิส่วนโดรนยิ่งแล้วใหญ่กำลังผลิตสูงกว่าการใช้งานมากพร้อมทิ้งประโยคว่าต่อให้สงครามลากยาวไปอีกหลายปีขีปนาวุธของอิหร่านก็จะยังถล่มศัตรูได้ต่อไปและบอกด้วยว่างบทหารอเมริกาใหญ่กว่าอิหร่านเป็น100 เท่าแต่อิหร่านก็ยังต้านอยู่ได้ส่วนคำว่าหลักนิยมเชิงรุกที่พูดถึงการปฏิบัติการบนแผ่นดินของศัตรูมันคือการประกาศเลิกใช้สูตรเดิมซึ่งสูตรเดิมของอิหร่านคือการรบผ่านตัวแทนมีฮิซบอลเลาะห์อยู่เลบานอนมีกลุ่มติดอาวุธในอิรักมีฮูตี้อยู่เยเมนอิหร่านไม่เคยต้องออกหน้าเองแต่หลังจากตัวแทนเหล่านั้นถูกถล่มอ่อนแรงลงตลอด2 ปีที่ผ่านมาเตหะรานก็เหลือทางเลือกไม่มากการประกาศว่าจะไปปฏิบัติการบนแผ่นดินศัตรูเองจึงหมายถึงการยกระดับจากจ้างคนอื่นชกมาเป็นลงไปชกเองซึ่งอันตรายกว่ามากเพราะเมื่อไม่มีตัวกลางให้ปฏิเสธความรับผิดชอบการตอบโต้ก็จะตรงไปที่ดินแดนอิหร่านทันทีเช่นกันทางสำนักข่าว NBC ก็รายงานเมื่อ11สิงหาคมว่าเตหะรานกำลังดันกลุ่มสายแข็งขึ้นมาคุมศูนย์กลางการตัดสินใจด้านความมั่นคงซึ่งเป็นสัญญาณว่าเขาเลือกทางเผชิญหน้าระยะยาวไม่ใช่ทางรีบจบดีลในวันเดียวกันคือ11สิงหาคมที่ช่องแคบบับเอลมันเดบประตูทางเข้าทะเลแดงมีเรือบรรทุกสินค้าลำหนึ่งถูกยิงด้วยขีปนาวุธ3 ลูกจนไฟลุกนั่นคือเรือทิฮามาเจ้าของเป็นชาวอียิปต์
ติดธงแทนซาเนียขณะเกิดเหตุจอดทอดอมออยู่ห่างก่อเปริมราว3 ไมล์ทะเลเศษหลังออกจากท่าเมืองมอชาของเยเมนพอหลังจากเรือถูกยิงและไฟลุกแล้วหน่วยกู้ภัยเข้าไปช่วยก็ถูกยิงซ้ำอีกระลอกรวมผู้เสียชีวิต6 คนเป็นลูกเรือชาวปากีสถาน3 คนชาวอินโดนีเซีย1 คนและเจ้าหน้าที่กองกำลังฝ่ายรัฐบาลเยเมนอีก2 คนกระทรวงคมนาคมเยเมนกล่าวโทษกลุ่มฮูตี้โดยตรงขณะที่ยะยาซาริอาโฆษกกลุ่มฮูตี้แถลงว่าได้ใช้ขีปนาวุธและโดรนจำนวนมากโจมตีเรือสินค้าและเรือขนยุทโธปกรณ์ทางทหารของซาอุดีอาระเบียในบริเวณนั้นพี่น้องลูกเรือเหล่านี้ไม่ใช่ทหารไม่ใช่คู่สงครามกับใครทั้งนั้นเป็นคนหาเช้ากินค่ำที่ออกจากบ้านไปทำงานบนเรือเพื่อส่งเงินกลับมาให้ครอบครัวที่การาจีและที่ชวาและวันหนึ่งก็ไม่ได้กลับทำไมผมถึงบอกว่านี่คือการข้ามเส้นต้องบอกแบบนี้ครับตลอดช่วงความตึงเครียดรอบล่าสุดนับตั้งแต่สงครามเปิดฉากเมื่อ 28 กุมภาพันธ์การโจมตีเรือพาณิชย์ที่ผ่านมาสร้างความเสียหายเป็นทรัพย์สินเป็นหลักเรือไหม้เรือจมสินค้าเสียหายประกันจ่ายจบแต่ครั้งนี้คือครั้งแรกที่มีศพลูกเรือพาณิชย์และตรรกะของโลกมันเปลี่ยนทันทีที่มีศพเพราะทรัพย์สินเจรจากันได้ด้วยเงินแต่ชีวิตคนเจรจาด้วยเงินไม่ได้ครั้งสุดท้ายที่เกิดเรื่องแบบนี้คือกรณีเรือ True Confidence เมื่อเดือนมีนาคมปีคศ2024 ที่ลูกเรือฟิลิปปินส์2 คนและเวียดนาม1 คนเสียชีวิตครั้งนั้นแรงกระเพื่อมทางการทูตเกิดขึ้นทันทีทีนี้มาถึงการเปิดศึก2 ด้านของฮูตีนอกจากถล่มเรือกลางทะเลแล้วซาริอายังแถลงว่าได้ยิงถล่มกองกำลังคลังอารุธและศูนย์บัญชาการในเมืองโมชารวมถึงค่ายทหารในจังหวัดมาริบด้วยแล้วสิ่งที่ฮูตีโจมตีคือฐานของกองกำลังเยเมนฝ่ายที่ซาอุดิอาระเบียหนุนหลังการเปิดศึก2 ด้านพร้อมกันแบบนี้มันทุบโต๊ะเจรจาสันติภาพที่โอมานเป็นคนกลางพยายามประคองมาหลายปีจนแทบไม่เหลือเหตุผลง่ายๆ3 ข้อข้อแรกแผนสันติภาพที่คุยกันมาตั้งอยู่บนสมมติฐานว่าฮูตีต้องการทางออกทางการเมืองแต่การยิงทั้งทะเลและทั้งบกในวันเดียวกันคือการประกาศว่าเขาเลือกใช้กำลังต่อข้อที่2ซาอุดีอาระเบียเข้าโต๊ะเจรจาเพื่อจะถอนตัวออกจากลมเยเมนอย่างมีเกียรติแต่พอถูกโจมตีทั้งฐานพันธมิตรและเรือขนของการถอนตัวจะกลายเป็นการยอมแพ้ในสายตาประชาชนตัวเองซึ่งไม่มีรัฐบาลไหนยอมรับได้และข้อที่3เมื่อมีศพลูกเรือต่างชาติเข้ามาเกี่ยวประเด็นเยเมนก็ไม่ใช่เรื่องภายในภูมิภาคอีกต่อไปแต่กลายเป็นวาระของคณะมนตรีความมั่นคง UN ซึ่งทูตพิเศษ UN เองก็เคยเตือนไว้แล้วว่าเยเมนกำลังเสี่ยงกลับไปสู่สงครามเต็มรูปแบบครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่การสงบศึกเมื่อปีคศ2022ผลพวงทั้งหมดนี้เด้งเข้าตลาดพลังงานทันทีครับล่าสุดราคาน้ำมันดิบเบรนท์เพิ่มขึ้น 1.4% ปิดที่ $88.91 ต่อบาร์เรลส่วนเวสต์เท็กซัสเพิ่มขึ้น 1.3% ถ้าเทียบกับภาคที่แล้วที่เบรนท์อยู่ราว$84ก็คือขยับขึ้นมาอีกเกือบ$5ในเวลาแค่2 วันหรือราว 2,950 บาทและสำหรับบ้านเราซึ่งต้องนำเข้าพลังงานเกือบทั้งหมดหรือพูดง่ายๆว่าต้นทุนค่าขนส่งค่าไฟค่าของในตลาดจะทยอยขยับตามในอีกไม่กี่สัปดาห์ยังมีอีกเรื่องที่ออกมาช่วงเดียวกันคือรายงานของกระทรวงสงครามสหรัฐว่าด้วยผลกระทบต่อพลเรือนซึ่งส่งถึงคณะกรรมาธิการวุฒิสภาเมื่อ10 สิงหาคมระบุว่าปฏิบัติการทางการทหารของสหรัฐในปีคศ2025ทำให้พลเรือนเสียชีวิต153คนบาดเจ็บ243คนเทียบกับปีก่อนหน้าคือปีคศ2024ที่ยอมรับว่ามีพลเรือนเสียชีวิตแค่2คนบาดเจ็บ2คนโอ้โหจาก2เป็น153ทำไมตัวเลขถึงกระโดดขนาดนี้ก็เพราะว่ามันเชื่อมกับนโยบายของพีท เฮกเซตรัฐมนตรีกระทรวงสงครามที่ประกาศชัดว่าต้องการให้กองทัพเน้นประสิทธิภาพในการบุกโจมตีและการสังหารมากกว่าการยึดติดกับกรอบกฎหมายแบบครึ่งๆกลางๆพร้อมการลดบทบาทหน่วยงานที่ทำหน้าที่ลดความสูญเสียพลเรือนลงซึ่งพูดกันตรงๆก็คือเมื่อคุณลดขั้นตอนการตรวจสอบเป้าหมายลงเพื่อให้ยิงได้เร็วขึ้นอัตราการยิงพลาดใส่พลเรือนมันก็ขึ้นตามกลไกแล้วนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญขณะที่เพนทากอนยืนยันว่ากองทัพสหรัฐไม่เคยกำหนดเป้าหมายโจมตีพลเรือนส่วนกรณีที่จะเป็นแผลลึกที่สุดในเวทีโลกคือการโจมตีโรงเรียนหญิงล้วนในอิหร่านเมื่อ 28 กุมภาพันธ์วันเปิดสงครามพอดีแล้วถูกถล่มเวลาราว 10:45 นาทีแบบยิง2 ระลอกห่างกันราว 40 นาทีมีผู้เสียชีวิตกว่า 170 คนส่วนใหญ่เป็นเด็กและหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทมส์รายงานว่าเป็นขีปนาวุธโทมาฮอคของสหรัฐที่ยิงตามบัญชีเป้าหมายเก่าซึ่งไม่ได้อัปเดตว่าอาคารนั้นเปลี่ยนเป็นโรงเรียนไปแล้วที่ตอบคำถามคุณผู้ชมโดยตรงก็คือเฮกเซตสั่งตั้งกรรมการสอบตั้งแต่ 13 มีนาคมผู้บัญชาการเซนต์คอมไปให้การต่อสภาคองเกรสเมื่อ 19 พฤษภาคมว่าการสอบสวนซับซ้อนเพราะโรงเรียนอยู่ใกล้ฐานขีปนาวุธแต่รายงานของ CNN เมื่อ 16 กรกฎาคมระบุว่ารายงานเบื้องต้นเสร็จตั้งแต่เดือนเมษายนแล้วทว่าถูกเก็บเงียบไว้จนวุฒิสมาชิก 46 คนต้องลงชื่อเรียกร้องแล้วการเงียบแบบนี้สร้างช่องโหว่ให้ถูกโจมตีได้2 ชั้น
ชั้นแรกคือชั้นข้อเท็จจริง เมื่อคุณไม่พูดอีกฝ่ายก็เป็นคนเล่าเรื่องแทนคุณทั้งหมด ชั้นที่ 2 หนักกว่าคือชั้นมาตรฐานเพราะสหรัฐใช้เรื่องการโจมตีพลเรือนเป็นเหตุผลกดดันประเทศอื่นมาตลอดแต่พอเป็นกรณีของตัวเองกลับล็อกผลสอบไว้มันทำให้ทุกคำเทศนาเรื่องกฎหมายสงครามหลังจากนี้เสียน้ำหนักลงทันทีในเวที UN สรุปง่ายๆทั้งหมดคือตอนนี้ทั้งสองฝ่ายต่างประกาศว่าตัวเองเป็นเจ้าของช่องแคบเดียวกันฝ่ายหนึ่งบอกว่ากว่าทุ่นระเบิดเกลี้ยงแล้วอีกฝ่ายบอกว่าจะไม่เปิดจนกว่าสงครามในกาซาและเลบานอนจะจบในขณะที่ความจริงกลางทะเลคือเรือเหลือบิ้งวันละไม่กี่ลำเบี้ยประกันแพงขึ้นเป็น10 เท่าและเริ่มมีศพลูกเรือพลเรือนแล้วสิ่งที่ต้องจับตาต่อจากนี้มี4เรื่องครับ 1. ปากีสถานและอินโดนีเซียจะออกมาตรการอะไรกับกรณีลูกเรือของตัวเอง 2. เซนคอมจะยอมเปิดผลสอบกรณีโรงเรียนที่หนักไหม 3. ทรัมป์จะยังยืนเงื่อนไขข้อเดียวอยู่ไหมเมื่ออีกฝ่ายเพิ่มเงื่อนไขมาเป็นพวง และ 4. ถ้าเบรนท์ทะลุ$90เมื่อไหร่แรงกดดันทางการเมืองในบ้านตัวเองจะบีบใครให้กระพริบตาก่อนกัน